You almost You got away get with not. it. You get not. Not is the mentor of this series. Hey everyone, and welcome back to another episode of BL and Chill. We are your hosts, Banana and Kim, with our translator and we are so excited because today we have with us the cast from one of the series that we have been looking forward to this entire year. Please welcome the cast of I'm the Most Beautiful Count, Nut, Ping, Aton, Pop, and Lee. Yay! Hello. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yay, we are so excited to have you here today because I'm not kidding when I say we have been looking forward to your series all year. Yeah. But before we begin, could you please share out with everyone, introducing yourselves and letting us know a little bit about your character? ก่อนเริ่มการสัมภาษณ์ก็อยากให้บอกชื่อแล้วก็บทบาทที่ตัวเองเล่นคร่าวๆค่ะว่าเล่นเป็นอะไรกันค่ะนัดนะครับรับบทเป็นพรินซ์กับวรเดชครับครับผมชื่อปิงโอบนิธิครับรับบทเป็นโกศลครับครับเอตันครับรับบทเป็นพระชัยเชษฐ์ครับครับครอบครับรับบทเป็นบรรจงครับลีครับรับบทเป็นเจดครับ It's really exciting to get to see all of you guys and get to know more about your characters. One of the questions that we have is that What was the best bit of advice that you received to help you encompass your roles when filming? ของผมตอนแรกๆที่ผมได้รับบทเนี้ยครับตอนที่ได้ฝึกซ้อมของผมก็จะเล่นออกมาในรูปแบบของแบบเป็นนักเลงซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เอาให้แบบให้พัฒนาขึ้นมาแบบว่าเราไม่ได้เป็นนักเลงเราจะต้องแบบว่ามีความนิ่งมีความสุขุมมากกว่านี้แล้วมันจะมีอำนาจมากกว่าการที่แบบมาแบบใช้แค่กำลังอย่างเดียวหรือว่าใช้แค่แบบการขู่อย่างเดียวอะฮะ Okay, so be more cool. Being cool it make me feel like I have a chance to develop myself that I'm very happy that I am here today to be I am what I am. yeah, we're really excited to see it too. And yeah, what about the rest? What about the rest of you guys? What has your experience been? พร้อมก่อนเลยครับนะ เอาจริงๆของผมก็เรียกว่าก็ปรับตัวเยอะมากพอสมควรเลยครับเพราะว่าด้วยคาแรคเตอร์ตัวละครที่ป๊อปได้รับเนี่ยเป็นนักกวีอะเนาะก็เลยต้องมีความฉาฉานมีความดูรอบรู้ทั้งที่ตัวป๊อปอาจจะไม่ได้ดูรอบรู้ขนาดนั้นแต่พอเรามารับเป็นคาแรคเตอร์ปุ๊บมันก็ต้องเรียกว่าต้องเวิร์กเกี่ยวกับการตัดสินใจของตัวเองด้วยว่าความคิดเราต้องแน่วแน่เราต้องยึดมั่นสิ่งที่เราตั้งโกไว้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ชาเลนจิ้งมากๆที่แบบเราได้โอกาสที่มาเล่นตัวละครที่เรียกว่า ผมว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่โตมากๆเลยแล้วก็ความตั้งใจของเขากับการตัดสินใจของเขามันไปในเวที่เขาตั้งใจเอาไว้หมายถึงมันฉาฉานนะครับกับตัวละครนี้ Yeah, so Bob played as a poet. So he in the series he must be very sophisticated and determined. So he tried to get to know this character and yeah, feel the determination that the character has. I see, I see. Does anyone else want to add anything? ของคนอื่นล่ะคะ ก็ในส่วนของลีเนาะก็ได้รับคำแนะนำในเรื่องของเรื่องภาษาด้วยตัวเจดเนี่ยในเว็บตูนก็พูดภาษาอีสานซึ่งพอในซีรีส์เราก็อยากให้เจดพูดภาษาอีสานเหมือนกันทีนี้ได้รับคำแนะนำตรงที่ว่าภาษาอีสานเนี่ยมันมีหลายสำเนียงไม่ว่าจะเป็นสำเนียงใต้อีสานใต้อีสานเหนือซึ่งก็เป็นการตัดสินใจของเราแล้วก็ไปขายให้ผู้กำกับเราว่าผู้กำกับอยากได้สำเนียงไหนซึ่งก็สุดท้ายแล้วพอเราเวิร์กช็อปเราได้เป็นภาษาอีสานสำเนียงเหนือก็เนอหน่อยอย่างเงี้ย So for Jade's character in the series, he got to speak a northeastern dialect language. So he worked with a director that which specifically dialect that they want him to speak. And yeah, at the end they decided together that they ใช้สำเนียงอะไรนะคะอีสานตอนล่าง อีสานเหนือ Okay, so the northern part of the northeastern part of Thailand. Yeah, that's very inside, I think. ซึ่งเราเป็นคนใต้เราพูดใต้ไม่ได้อยู่แล้วเราพูดแต่ภาษากลางไงแล้วเป็นความยากอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องพูดภาษาอีสานอีกก็เป็นการเวิร์กช็อปแบบหนักมาก
อืม Mm. อ๋อเป็นคนใต้ใช่ไหมคะตอน ใช่ครับ เดิม ใช่ Okay, so he came from the southern part of Thailand. So originally he couldn't speak that dialect, but he trained a lot. He got into the workshop and we worked very hard for speaking the dialect in the Isan language. Wow. Mm. Is that like trying to learn a whole new language? รู้สึกเหมือนต้องเริ่มใหม่เลยไหมคะในการหัดพูดอีสานเนี่ย เรื่องใหม่หมดเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวลีเนี่ยก็มีพูดอีสานบ้างแต่ว่าพูดแบบคำอะไรเงี้ยพูดเล่นๆอะไรเงี้ยแต่พอแบบมันมาเป็นประโยคอะเราต้องฝึกให้มันจนชินแล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่าเราสามารถพูดได้ในชีวิตประจำวันเพื่อที่เวลาเข้าซีนเนี่ยมันจะได้โฟลว์แล้วก็เข้าใจอารมณ์แล้วก็อารมณ์ในการสื่อสารกับฝั่งตรงข้ามจะได้แบบคล้องจองกัน So at first, Lee knew just a few words, but when he played this role, he needed to get himself used to that to feel very natural and make it sound so natural. Wow, that sounds really challenging. I'm excited to see it actually. ค่ะคิมก็จะรอดูบทนี้เป็นพิเศษเล ขอย บ นะ คุณล่ะทำไมคุณเงียบอ่ะทำไม คิด คุณ อยู่ เงียบ เรื่องพล็อต เออใช่ เดี๋ยวผมไปแอบก็สำหรับตัวชัยเชษฐ์มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบที่ได้รับคำแนะนำมันจะเป็นเรื่องคำพูดบุคลิกภาพอะไรเงี้ยครับ เรื่องการแบบเดินหลังตรงการแบบนั่งบนบัลลังก์ต้องนั่งยังไง ภาษาพูดต้องพูดรอลิงรอเรือให้ชัด ครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเรียกว่าไงดี ตัวผมเองยากสำหรับผมเพราะว่าพูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ครับผม Okay, so for this role, Shayashe, he needs to practice, speak clearly, and to make the posture to have the good personality to play this role. Looks like there's a challenge for everybody's role. คือดูยาก very ทุกบทเลยนะคะ challenge ก็ every ที่เอา role เป็นมาอะไรนะคะ I said very challenge every role Which is actually funny. I was looking at our next question and it's asking what were some of the Wait, biggest wait, challenges? wait, Kim, Oh, go ahead. Nut, you haven't อ๋อ answered. You've been passing Oh, it we went off. straight to the back. You almost You got away get with Nut it. you forget Nut Nut is the mentor of this series ก็ของนะจริงๆอ่ะแบบอืมก็ได้ประสบการณ์เยอะนะครับคือต้องบอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยที่แบบถ่ายในเมืองแบบไม่มีถ่ายในเมืองเลยดีกว่า คือใช้ชีวิตอยู่แบบในป่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมันก็เป็นเหมือนเป็นการฝึกความอดทนเนาะ เป็นแบบต้องไปเจอกับสิ่งอะไรที่เราไม่ชอบแล้วก็อยู่ท่ามกลางแบบความกดดันอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นคือเหมือนเราจะอยู่ตรงนั้นยังไงให้เราสนุกแล้วก็มีความสุขเพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวอะไรเงี้ยออกมาให้คนดูได้แบบได้ชมกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม Yeah, so Nat mentioned about the location for filming because there's no scene to film in the city, but all happens in the woods, in the countryside. So he needed to tolerate many inconvenience and put up with the pressure and give him his best. Yeah, that would have been hard. I would have been the same. Uh, well, speaking about your character, Nut, I think Prince challenges a lot of, I think, kind of like traditions in this series. So, was there a moment while filming that made you kind of think differently against like modern versus traditional values? ทำนะสำหรับตัวละครพรินซ์นะคะที่ได้เห็นความต่างระหว่างค่านิยมในอดีตกับปัจจุบันนะคะพอเรามารับบทเนี้ยเรามีความคิดอะไรเปลี่ยนไปไหมคะเรื่องของอดีตและปัจจุบันเนี่ยค่ะ อืมคือด้วยความที่แบบมันเป็นเมืองสมมุติเนาะมันไม่ใช่แบบประเทศไทยจริงๆแต่ว่ามันก็เอ่อแอบมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อมโยงกันแบบเล็กน้อยอย่างเงี้ยในบางเรื่องเช่นเรื่องของการเปิดรับในเรื่องของความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างในเรื่องของเพศหรือว่าแบบความแตกต่างในเรื่องของความคิดอะไรอย่างเงี้ยที่ ถ้าพูดถึงว่าในยุคนั้นที่ย้อนกลับเข้าไปมันมีกฎหมายที่แบบคนที่เป็นเพศเดียวกันถ้าสมมติว่าจับตัวกันอย่างเงี้ยแบบทำอย่างเงี้ยปุ๊บก็คือแบบผิดกฎหมายเลยแบบผิดแบบร้ายแรงมากๆแล้วก็
มีเรื่องของชนชั้นวรรณะที่แบบคือถ้าเกิดว่าคนที่เป็นบ่าวไพร่เนี่ยก็คือจะถูก treat โดยที่แบบเป็นสิ่งของไม่ใช่มนุษย์เลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอตัวพรินซ์เนี่ยเข้าไปได้เจอแบบสิ่งเนี้ยแล้วแบบก็ทำให้เขารู้สึกอยากจะเปลี่ยนซึ่งจริงๆเราก็เชื่อว่าตรงกับทุกคนนะถ้าทุกคนได้ย้อนกลับไปเจอแบบอะไรแบบนั้นเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะต้องเปลี่ยนแปลงก็อยากทำให้ทุกคนเป็นคนอย่างเท่ากันอืม Yeah, so not mentioned about the environment in the past, which is very like sexism. Like there's a law that the same-sex people couldn't like be too close or express their love. So not believe that even if it's the other, not him, we can feel relate that we want to change, we want to make some change in that time for people to live better lives. What do you hope viewers will take away from watching the series? Because while it's a very fun, lighthearted series, I mean, there are also elements of action, changes, and how people should view love and things like that. So, what do you hope that viewers will take away when watching it? ค่ะก็เรื่องเนี้ยมันดูเป็นเรื่องแบบมีความสนุกเฮฮามีแอคชั่นนิดหน่อยมีหลายรสชาติเลยนะคะแต่อยากรู้ว่าตัวนักแสดงเองคิดว่าอยากให้คนดูได้อะไรกลับไปจากการดูเรื่องนี้อีกค่ะ ก็พวกเราคุยกันตลอดครับในเรื่องของอยากจะให้คนดูได้รับคุณค่าที่เราอยากจะสื่อสารก็คือในเรื่องของแบบความรักที่แบบว่าเราเกิดมาเนี่ยครับเราสามารถรักใครก็ได้หรือเรื่องความแบบเป็นตัวของตัวเองเราเป็นตัวของตัวเองเถอะเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ดีเถอะแล้วเดี๋ยวคนที่เราตามหาหรือคนที่รักเราจริงๆอ่ะเดี๋ยวก็จะเข้ามาในชีวิตเราเองหรือว่าในเรื่องของการแบบความเท่าเทียมในสังคมทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันหมด ซึ่งถ้าเรื่องเนี้ยสื่อสารไปถึงคนดูได้ผมคิดว่ามันจะเป็นคุณค่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนดูทุกๆคนสามารถแบบว่าพัฒนาตัวเองมีอย่างเช่นมีวรเดชเป็นแรงบันดาลใจเอ้ยฉันอยากจะเป็นอย่างวรเดชให้ได้ฉันอยากจะรักตัวเองบ้างฉันอยากจะมีสร้างคุณค่าบ้างแบบบรรจงแบบโกศลอะไรเงี้ยแค่เนี้ยเรารู้สึกประสบความสำเร็จแล้วในการทำซีรีส์เรื่องนี้ฮะ Okay, so the series mentioned about many big topics such as the freedom to love, like when you love someone. If you watch this series, I hope it inspire you to feel like yeah, you are confident to love that person or even love yourself. Just be yourself in the best version that you can do, and then it will attract the love that you want. And also many character in this series if you watch it and it inspires you to be like some of them like the good point of each character yeah you'll be glad that you can take from the series. It does challenge gender roles a bit, and I am excited to see that because we are very strong believers in being true to yourself, regardless of where that falls. ค่ะก็บานาน่าก็บอกว่าส่วนตัวก็สอดคล้องกับความเชื่อของตัวเองเหมือนกันเนาะว่าอยากจะเป็นตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามก็เลยยิ่งทำให้อยากดูเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ very happy you wait for the series Yeah, we've been really excited for this one for sure. Does anyone else have anything to add to that? คนอื่นอยากตอบเพิ่มไหมคะ ก็เสริมอีกหน่อยแล้วกันนะครับคือจะบอกว่าคือหลาย ๆ คนที่ผ่านเข้ามาดูแบบไม่ว่าจะเป็นทีเซอร์หรือว่าเทรลเลอร์เนาะแบบคือจะคิดว่าเป็นซีรีส์แบบรอมคอมสนุกตลกแต่ว่าเรามีเนื้อหาแบบเรื่องอย่างที่พี่ปิงบอกแหละเรื่องความแตกต่างความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่มันยากกว่านั้นคือเราสอดแทรกเรื่องเหล่านี้ไปในมุมมองของความสนุก เนี่ยคือสิ่งที่ยากนะแบบสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนอ่ะจะได้เรียนรู้เรื่องการยอมรับความแตกต่างและความเท่าเทียมรวมถึงเอ่อความกล้าที่จะเป็นตัวเองในมุมมองที่สนุกสนานผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดได้อะไรอย่างเงี้ย So Nat said that if you watch the trailer, the teaser, you may see that it's very lighthearted and entertaining. Yeah, but what he really wants you to learn from this series is about the open your heart to the diversity, and yeah, it said a lot about the gender equality. So he wants you to learn that, but not in a stressful way, but in a fun way from this series.
Yeah, I think that's the aspect that I'm looking forward to watching the most. บานาน่าก็บอกว่ารอคอยตรงนี้เช่นกันเหมือนกันค่ะ ความ I ส do นุกส feel นาน like ความตลกใช่ไหมฮะ yeah. หมายถึงบานาน่ารอความสนุกและตลกใช่ไหมคะอ๋อ เอ โอ อ เคภาษาแบบนี้ I got the because gist. the banana expect to see the fun scenes and the funny things, right? I do feel like this series is very unique and very special, which is another reason why I think we've been really excited to see it. So thank you for bringing this type of story to life for everybody. คิมกับบานาน่าก็บอกว่าเพราะมันยูนิคมากมันไม่เหมือนเรื่องอื่นเลยอะค่ะก็เลยทำให้ตื่นเต้นแล้วก็อยากดูมากค่ะ Yeah. แล้วก็ขอบคุณด้วยที่มาเล่นเรื่องนี้กันค่ะ And then I just want to check in if anyone else wants to add anything. มีใครอยากตอบเพิ่มอีกไหมคะ We have such a big cast today. แต่ปกติไม่มีคนเยอะขนาดนี้วันนี้มา5 คนเลยตื่นเต้นมากเลยค่ะ อะไรหน่อยไหม like I guess like my answer would be the same as Piping so Same. I guess it's the same of us. All right, so then I guess going on to the next one, actually this kind of has to do a little bit with language, but I think that the series plays a lot with language. I think that there's regional dialects. I also think that there's a lot of vocabulary or like slang that's used that's maybe a little bit more like flamboyant. So we were just kind of wondering from your guys' experience filming, were there any like slangs or vocabularies that you walked away with that you like really liked? ค่ะอันนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องภาษาบ้าง เพราะว่าแต่ละคนได้พูดทั้งภาษาถิ่นแล้วก็ภาษาราชศัพท์อะไรเงี้ยเนาะแต่ละคนมีคำที่ชอบไหมคะที่ได้เรียนรู้มาแล้วก็จำได้อยากให้มาแชร์หน่อยค่ะ ก็มีเยอะเลยครับในเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าคนที่ขยันสร้างมีมเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้นะอย่างเช่นในเนื้อหาในเพลงก็จะมีแบบว่าคำว่าตัวแม่ตัวมัมมารดาเลิศถ้าสารเนี่ยส่งไปถึงคนดูได้แล้วคนดูร้องตามได้เนี่ยน่าจะมีความสุขมาก คือเหมือนกับว่าด้วยความที่ในเรื่องตัวละครเรามันเป็นตัวที่อยู่ในยุคปัจจุบันเนาะแต่ว่าพอย้อนกลับไปในอดีตอ่ะมันก็จะแบบไม่ได้แบบว่าพูดภาษาที่เป็นแบบในยุคในยุคนั้นนั้นในสมัยนั้นอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามรีเลทกับในชีวิตจริงของเราสมมติว่าแบบมีศัพท์พี่กระเทยอะไรใหม่ๆออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามไปขายหุ้มกับว่าแบบว่าเอ้ยแบบอันนี้ไม้นู่นนี่นั่นแบบมีคำนี้มานะแบบโซะจึ้งมาลุอึ้งมาอะไรแบบเนี้ยเราสามารถใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นการแบบอะไรแบบนี้มากกว่าเพื่อแบบว่าให้คนดูที่เขารู้สึกว่าแบบเออใช้คำพวกนี้อยู่หรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยเข้าใจแล้วก็อินกับซีรีส์มากขึ้นด้วย So for Ned, even if he went back to the past, but yeah, he couldn't speak the language from that era. So yeah, he still speak the present day language. So he asked the director that, hey, could we add this word, these slangs into the series so it will make it more relatable and more like up to date. So yeah, Ned gave many examples such as อะไรนะโซะจึ้ง โต๊ะ มารุอึ้ง you know that Not yet. No. is fabulous จึ้งมา Oh. ลุอึ้ง fabulous Oh. Kim, you can try saying that จึ้งมารุอึ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ จึ้งมาระอึ้ง Yeah. ใช่ไหม It's clear. I was curious because I'm learning Thai. I feel like slang in Thai is always changing, right? And the only one that I've like caught is that ไม่จมไม่หายไม่ตาย It's like the only one I've got. มีคำนี้มีเหมือนกัน so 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 it's kind of like gorgeous gorgeous. Ooh. Oh, so so so. Okay. ไม่จมไม่หายไม่ตาย Our final question before we move on to our quick game is what was it like filming out in nature? Like did you have any experiences that kind of just turned into an inside running joke having to film out in the woods for this entire series? คำถามนี้ก็เกี่ยวกับสถานที่ถ่ายว่าเราไปถ่ายในป่าเงี้ยค่ะ มันมีอะไรตลกในกองที่เรายังเอามาเล่ามาแซวกันอยู่ไหมคะพอจำได้ มี ไหม เยอะแยะครับ
มีมากมีเยอะแยะเต็มไปหมดคือก็ด้วยการที่เราแบบไปป่ากันเนี่ยครับบางทีก็มีทั้งยุงมีทั้งแมลงหรือว่าบางทีคนนี้ลื่นล้มเป็นแผลคนนี้เข้าซีนแล้วแบบเจ็บตัวมันก็จะมีเรื่องเล่าหรือว่าบางทีบางซีนก็คือแบบว่าเป็นซีนยิ่งใหญ่ซีนใหญ่อย่างนี้ครับแบบมีเรือมีเรือหลายๆลำมีพายุมีเขาเรียกว่าอะไรครับพ็อปในการถ่ายซึ่งมันแบบว่าเล่นใหญ่อะฮะแล้วเวลาเราเอามานั่งพูดคุยกันเนี่ยมันก็สนุก Okay, so filming in the woods, many of them experience the mosquitoes and insect, or maybe just slip and got a bit injured. Yeah, so it's hard, and sometimes they film in a big scenes that has like a big ship or a scene in the storm. Yeah, those situation makes the funny situation. มีอะไรอยากยกตัวอย่างไหมคะ? ป๊อปน้องอะซีนไอ้นี่ ซีน เรือล่มอะซีนเรือล่ม คือซีนเรือล่มมันเป็นซีนที่เรียกว่า คือตอนอ่านบทผมไม่คิดว่ามันจะเป็นบิ๊กซีนแบบนี้นึกว่าจะเป็นแค่แบบถ่ายคัดผ่านเฉยๆแล้วเป็นฟีลแบบซีจีอะไรอย่างนี้ แต่พอเราไปถึงหน้าเซตเราก็ต้องเจอกับเรียกว่าไงเป็นรถน้ำแล้วกัน เป็นรถน้ำคันใหญ่ๆเลยที่แบบมีฝักบัวมันเริ่มที่พร้อมจะสาดน้ำใส่เรา แล้วก็พัดลมอีก2 ตัวที่แบบใหญ่มากๆแล้วเราก็ลงไปอยู่ในเรือที่เป็นเรือที่พร้อมจะคว่ำตลอดเวลา แล้วก็ไม่ใช่แค่เรา3 คนหรอกก็มีตากล้องอีกประมาณอีก2 หรือ 3 คนประมาณนั้นก็เลยแบบ สิ่งที่ทุกคนกลัวทั้งหมดก็คือกลัวตกน้ำ แล้วซีนในซีนนั้นมันก็ยิ่งเป็นซีนแบบเคออสด้วยเป็นซีนแบบมีปัญหาเจอพายุเจอน้ำวนเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เราต้องกลัวทั้งว่าเราจะกลัวตกน้ำแล้วก็กลัวผู้กำกับด่าว่าเราจะ acting ได้หรือเปล่าด้วย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบโกลาหลมากในวันนั้น คือมันน่าจดจำอะครับเพราะว่าแบบทั้งชีวิตเนี้ยเราไม่เคยทำอะไรอย่างนี้แบบมาอยู่ในเรือแล้วเรือโค้งเคงจะโยกแล้วก็คนนู้นก็แบบว่าจะตกเรือเราก็ต้องช่วยดึงกันมันเหมือนกับมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าหาไม่ได้จากที่ไหนซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยถ้าจะเรือล่มเนี่ยก็อาจจะตุย แต่นี่เรามาอยู่ในฉากเซตกันอย่างเงี้ยครับมันก็เรารู้แหละว่าเราอาจจะแบบไม่ตุยหรอกแต่ก็มันก็สนุกแล้วมันก็มีความตื่นเต้นมีความแบบท้าทายอยู่ฮะ So there's a scene that there's a ship and it will like sinking. And when they read the script, they didn't expect that to be a very big scene. But on that day, they saw a ship and a giant fence and also like a tank of water. ใช่ครับ Yeah, so when they film it, it has many things to worry about, such as they worry that they might fall off the ship and like drowning. And they also worried about their acting, that the director might scold them for not acting that good at the same time. That's a lot to think about. Like, That A is a lot. lot to think about. A lot to think about. Like, I thought we would just do CGI. เหมือนตอนแรกคิดว่าทำ CG เอาก็ได้ใช่ไหมคะไม่คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาด That's so funny. Yeah, we were wondering about that because it seems like filming in rural areas it can be challenging for Thailand for sure. ค่ะคิมก็บอกว่าอยากเห็นเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอไปบอกว่ากองอยู่ในป่าอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจมากว่าจะออกมาเป็นยังไงอะค่ะ แต่รับรองว่าภาพสวยแน่นอนครับ Yeah, ภาพสวยมาก you will definitely see the beauty of that landscape. Yeah, I'm excited for that. Yay. All right, does anyone have anything else to add, or should we jump into our games? อยากเล่าอะไรเพิ่มไหมคะหรือว่าจะไปเล่นเกมกันเลยดีเลย Let's play the game. okay. All right, our first game, basically, we are going to go down the line for everybody, and we are going to ask a question, and each one of you has to give us a one-word answer. Yes. ค่ะเดี๋ยวเราจะอ่านคำถามแล้วก็ให้ทุกคนตอบด้วย1 คำนะคะ All right. The person who made everyone laugh the most on set. ใครทำให้คนอื่นหัวเราะมากที่สุดในกองคะบอกชื่ ต อ อบ ได้ ทีละคนเลยตอบพร้อมกันเลยครับ Oh, we have to Should point. they A at the point? same time Sure, I'll give a countdown. I'll say 3, 2, 1, okay? Yes. All right. 3, 2, 1. Me. You already knew. Nut, I have to ask, did you ever make yourself laugh? ทำให้ตัวเองขำด้วยหรือเปล่าคะปกติ No. No.
Oh man. All right. Which co-star is least like their character? ค่ะคนที่เหมือนตัวละครที่เราเล่นน้อยที่สุดค่ะ Three, two, one. All right, no one's like anyone. Okay. I took away. คือเหมือนตัวเองน้อยที่สุดหรือว่าเราคิดว่าตัวละครนั้นเหมือน มันตัว ไม่ เรา ค น้อย น ที่สุด ใครที่แบบว่าเหมือนตัวละครน้อยที่สุดอ่ะ เหมือนตัวละครน้อยที่สุด เนี่ยพี่ปิง นี่ปะ ที่เหมือนตัวละครน้อยที่สุดหมายถึง All right, so then the co-star most like their character. คราวนี้เป็นคนที่เหมือนตัวละครที่ตัวเองเล่นมากที่สุดค่ะ All right, 3, 2, 1. That's so All funny. right. And หาภาพ then ผมจะชัด all right, and then this one will be one-word answers. In one word, what would you how would you describe your character's vibe? Vibe so one by one right Mhm. โอเคอันนี้ถามทีละคนค่ะ ให้เลือกหนึ่งคำที่เข้ากับตัวละครที่เราเล่นที่สุดค่ะ อธิบายด้วยหนึ่งคำใครนึกออกตอบก่อนได้เลยค่ะ for me is justice Justice? Okay. Mm, oh for mine is like a leader Leader. Okay. okay. Me is fabulous I was like, oh. I love it. and maybe a diva sometimes Only sometimes. diva all the time okay it's diva all the time I love it. I think cute Cute. I love it. is Jade my handsome Handsome. ask other people to say ask people to not say for yourself Love the confidence. All right, and then I'll leave the last one just a little diving deeper into the characters. So each of your characters' greatest flaw. ค่ะก็เป็นจุดอ่อนของตัวละครเราอะค่ะ แต่ละคนคิดว่าเป็นเรื่องอะไรคะ Mm, love for sure for me A mm, flaw? yes wow. Okay. me too love really yeah Okay. These give us clues, by the way. mine's love as well three love Three love. We love, yeah. Only Okay. คนจง oh อืม for Chechen I think มองโกซน so for Chechen is the character Mom Goson is his weakness Okay. ผู้ไม่มีความรู้ okay so about lacking of knowledge Okay. Yeah, these give us some like fun things to think about while we're watching. อันนี้ก็เหมือนแบบสปอยนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวจะรอดูค่ะ Oh gosh. All right. Before we close out, Mm. we like to end our interviews. We've been asking you guys questions this whole time. Is there anything that you would like to ask us or ask any fans that will be watching the interview later? ค่ะก็แต่ละคนมีอะไรอยากจะฝากคำถามมาถึงคิมและบานาน่าหรือแฟนๆอินเตอร์ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะพิมพ์ตอบมาในคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วแบบเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ถามคิมกับบานาน่าใช่ไหมคะ หรือว่าถามทุกคน ถามทุกคนเลย แฟนด้วยครับเราอยากจะรู้แบบแฟนๆจากแบบว่าอเมริกาครับว่ามีความคิดเห็นยังไงหลังจากดูเทรลเลอร์ไป มี 3 นาที ซีนไหนที่ชอบ ซีนไหน เป็นพิ ที่ เศ ชอบ ษ แบบ ไหม จำได้ขึ้นใจเลยอะไรเงี้ยครับ So firstly, asking Kim and Banana about how are you feeling right now after watching the trailer and teaser, and also wanna
know the feedback from the fans in the US too. Well, for me, after watching the trailer, I felt really excited after the pilot trailer, but I felt even more excited after the most recent trailer because I feel like I said this a little bit earlier, but this series is very unique, and I feel like it features kind of like characters that we haven't really seen before in BL. And also, I feel like brings a lot more of like Thai culture, I think, into the story because it's taking place in the past, but we have someone from the future. So it's kind of like combining all of that. And as an international fan, I really love learning more and more about Thai culture and about like dynamics between like characters for these types of situations. So I felt really excited. Also, the plot and the mystery seem really fun. So I can't wait to watch it. Yeah. Very glad to ค่ะ hear that. Thank you very much, Kim. Yeah. Yeah, and then oh, sorry. Go ahead and โอเค translate. ก็เดี๋ยวแปลของคิมก่อนว่าตอนแรกเห็นเทรลเลอร์อันแรกก็ตื่นเต้นแล้วแต่พอเห็นตัวล่าสุดอะค่ะก็ตื่นเต้นยิ่งกว่าเพราะรู้สึกว่าแต่ละตัวละครอะมันไม่ได้ซ้ำกับ BL เรื่องอื่นที่เขาเคยดูมาแล้วก็อย่างคือเขากำลังทำความรู้จักประเทศไทยก็เลยตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยหรือว่าประเทศไทยในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งทำให้สนใจเรื่องนี้มากขึ้นไปอีกค่ะแล้วก็มีเรื่องของแบบปริศนาหรือว่าพล็อตอย่างนี้ด้วยค่ะที่รู้สึกว่ามันทำให้อยากรู้มากเลยว่าสุดท้ายจะเฉลยออกมายังไง Yeah, and then for me it's a lot the same for what Kim said. When the pilot trailer first came out, we were very excited because you usually when you see flamboyant characters, they're usually kind of like the butt of the joke as a Yeah. side character in series. And so getting to see not only this type of character in a main role, but in a main role that really shines, was very exciting to see. And then just combining that so that it's not fully just like a comedy. It's also got, the elements of action, romance, and it's in a historical setting. Kind of adds more to showing that this type of series is being taken seriously. Has made us very excited. Yeah. คือของ Banana เขาก็พูดถึงตัวละครว่าปกติเขาสังเกตว่าถ้ามีตัวละครแบบเลิศๆเป็นตัวแม่อะไรเงี้ยมักจะเป็นเหมือนตัวประกอบมากกว่าไม่เคยเห็นที่จะได้เป็นตัวหลักอะค่ะแล้วพออันนี้มาเป็นตัวหลักก็รู้สึกว่าไดนามิกมันน่าสนใจมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกชอบด้วยที่ได้เห็นคาแรคเตอร์แบบนี้เป็นตัวหลักอะค่ะ And for everyone watching, please feel free to leave your comments below as well. What did you think about the trailer? And also, as we go through the series, what are your favorite scenes? Yeah. You want to know what's your favorite scene? Yeah. I can't wait to see all of it. I know. All right. Well, that is it for today. Thank you so much for joining us. Thank you. Thank you for translating. And for everyone watching, you will be able to watch I'm the Most Beautiful Count on iQIYI. And if you are watching this interview right now and not already following us, make sure you hit that subscribe button down below to follow and chill media. And drop your comments, share out the interview, and definitely let us know what your favorite scenes are as we watch the series together. And I believe that is it for now. So we will see you guys next time. See you next time. See you next time. Thank you, Kim. Thank you, Banana. Thank you, ครับพี่ออ